ดีทุกท่านครับกลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับผมเป็นท่อ PVC นำมาเป็นขนาดครึ่งนิ้วนะครับจะนำมาทำที่แขวนเป็นถุงถังขยะถุงดำนะครับผมใช้ในครัวเรือนหรือตั้งในบ้านครับผมเป็นท่อน้ำเป็นของSCG นะครับตัวนี้ครับผมเป็นท่อครึ่งนิ้วครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากท่อ PVC